รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับน้องๆกลับมาพบกับพี่เมาส์และรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้กันอีกแล้วนะครับความรู้เป็นสิ่งที่เราต้องแสวงหาตลอดเวลาใช่ไหมครับและยิ่งสมัยนี้สามารถหาได้ง่ายแค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองนะครับน้องๆต้องหาแหล่งความรู้ที่มีประโยชน์นะครับพี่เมาส์ขอยกตัวอย่างเช่น www.etvthai.tv ของเราเนี่ยมีสาระดีๆมากมายหลากหลายวิชาเลยให้น้องๆได้เติมเต็มความรู้กันอีกทั้งยังมีทักษะต่างๆที่ยังจำเป็นในศตวรรษที่ 21 กันด้วยนะครับแต่ในวันนี้เรายังคงติวเข้มข้อสอบ A-Level วิชาฟิสิกส์กับครูโมอาจารย์เสริมลาภพรหมหมวกกันต่อในพาร์ทที่2นะครับและตอนนี้ครูโมก็พร้อมแล้วถ้างั้นเราก็ไปติวกันต่อได้เลยจ้าไปครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งนะครับมาเติมความรู้กันให้เต็มกับรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้ในโหมดของวิชาฟิสิกส์และเจอกับพี่โมอีกครั้งนะครับต่อกันในเรื่องแสงจากคราวที่แล้วนะครับใครยังไม่ดูเทปที่แล้วย้อนกลับไปดูก่อนแล้วมาต่อเทปนี้กันนะครับแล้วก็ใครยังไม่โหลดเอกสารก็โหลดเลยนะครับที่ www นะครับ etvthai.tv แล้วตอนนี้เรามี TikTok และมี Channel ใน YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงติดตามกันนะครับติดตามกันเยอะๆไปชวนเพื่อนมานั่งดูกันเยอะเอาให้เรตติ้งมันกระฉูดนิดนึงจะได้เห็นว่าการเรียนหนังสือจริงมันไม่ต้องเครียดก็ได้เรียนกันบันเทิงฮาๆขำๆไปมีความสุขกับการเรียนก็ได้นะครับโอเคเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกับพี่โมกันต่อเลยแล้วกันเนาะเอาละแสงเดินทางจากวัตถุกอไก่นะครับที่มีดัชนีเฉลี่ยเป็น 1.2 นี่วัตถุกอไก่ของเรานะครับค่า n ของเขาเนี่ยเท่ากับ 1.2ไปยังอากาศนะครับตกกระทบ30องศาดังรูปนะครับโจทย์ถามว่ามุมเซตามีค่าเท่ากับข้อใดถ้าดัชนีเฉลี่ยของอากาศมีค่าเป็น1โหโจทย์ใจดีด้วยให้ n อากาศมาเท่ากับ1ใจดีมากเลยจริงๆเรารู้อยู่แล้วเนอะ เขียนบอกนะรู้แล้วไม่ต้องยุ่ง โอเคอะไรเงี้ยมันก็นะเอาขำๆไปนะครับโอเคทีนี้จุดที่น่าสนใจในข้อสอบข้อนี้ครับสูตรที่เราใช้ในการคำนวณไอไซน์เซต้าเนี่ยมันคือมุมตรงนี้นะเว้ยมันคือมุมที่เทียบกับเส้นปกตินะเว้ยใช่เปล่ามันคือมุมสีแดงๆตรงนี้นะครับแต่ที่เขาถามตรงนี้งั้นแผนการเราคือยังไงดีทั้งนั้นเราก็ทำธรรมดานั่นแหละเราก็ทำตามที่เราถนัดนั่นแหละคือเราก็หามุมแดงๆตรงนี้ให้ได้ก่อนได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ไปลบกับ90เราก็ได้ไอ้สีน้ำเงินที่โจทย์ถามจริงปะก็แค่นั้นทำธรรมดาไปทำตามที่เราถนัดไปงั้นไอ้สีแดงๆตรงนี้พี่โมขอเรียกว่าเนี่ยคือเซต้าของอากาศแล้วกันจะได้สบายใจแล้วเราก็ตั้งสูตรเลยว่าเราอยากจะหาเซต้าอากาศครับก็ตั้งสูตรว่าไซน์เซต้าในอากาศหารด้วยไซน์เซต้าในวัตถุไก่ย่อมมีค่าเท่ากับ n ไก่หาร n อากาศนี่ n ไก่ มาพูดไปแล้วก็เริ่มหิวn ไก่ของเราคือเท่าไหร่ครับ 1.2 ครับ n อากาศคือ1ถูกไหมง่ายๆเลยงั้นเราก็ตั้งไปละไซน์เซต้าในอากาศหารด้วยไซน์เซต้าในไก่คือมุม30จบเลยแล้วเราก็แทนค่าย้ายข้างกลับไปครับน้องครับนี่อากาศครับ 1.2 ยังอยู่แล้วก็คูณกับไซน์30ซึ่งไซน์30ไม่ต้องคิดเยอะ1จุดเท่าไหร่ครับเท่าดี1/2ครับเอา2ไปตัดกับ 1.2 ครับมันก็คือ 0.6 มันก็คือ3/5นี่ได้แล้ว3/5ไซน์อะไรหนอเป็น3/5
จำตีโกนไม่ได้พังอีกชีวิตเฮ้ยไอ้พวกนี้ควรจำให้ได้นะค่าตีโกนพวกเนี้ยนะครับเท่าไหร่ครับไซน์37นะครับเซตาอากาศของเราก็คือมุม37องศาแต่ใครเผลอไปกา37นี่น้ำตาซิดเลยนะไอ้ที่เราหามาเนี่ยมันคือตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะเนี่ย37ใช่ไหมจ๊ะแต่โจทย์เขาถามตรงไหนครับถามตรงนี้ครับแน่นอนครับเราก็ต้องตอบเป็น53ครับโอเคไหมง่ายๆแค่นี้เองนะครับอย่างเดียวที่เป็นห่วงมากคือเขาหลอกเอาแค่นี้แล้วกันพี่พูดอย่างนี้แล้วกันครูน้องไม่มีทางถามน้องตรงๆครูน้องไม่มีทางบอกข้อมูลน้องตรงๆเขาจะอ้อมๆเพราะการบอกข้อมูลตรงๆหรือถามตรงๆมันเขินเอาละอันนี้พี่ขออนุญาตนิดนึงนะครับขอเล่าให้ฟังอีกนิดนึงว่ามันมีลูกศิษย์พี่คนหนึ่งที่แบบว่าเก่งคณิตโอ้โหเก่งแบบโคตรเก่งคณิตเลยมันไม่ทำอย่างพี่ครับไม่ได้ผิดนะต้องบอกก่อนเขาไม่ได้ผิดเขาทำอย่างนี้ครับเขาตั้งอย่างนี้เขาเขียนว่าตรงเนี้ยสีแดงๆตรงเนี้ยสีแดงๆตรงเนี้ยเขาเขียนน่ารักมากครับเขาเขียนว่ามันคือ90ลบเซตาครับ แล้วเขาก็เอาตรงเนี้ยไปใส่90ลบเซตาเฮ้ยไม่ได้ผิดนะพี่บอกก่อนไม่ได้ผิดนะแต่น้องต้องเป็นคนที่มีความสามารถตีโกนสูงมากอะนึกออกว่ามันต้องใช้สูตรตีโกนอะไซน์ A ลบ B อะแล้วก็ไปจัดรูปกันอีกทีหนึ่งอะแล้วก็ขอโชคดี คือพี่ใช้อย่างนี้แล้วกันครับถ้าน้องไม่เก่งตีโกนน้องก็อย่าทำด้วยวิธีของตีโกนแต่ถ้าเกิดน้องบอกพี่ครับผมเก่งตีโกนผมอยากใช้ความสามารถตีโกนอันนั้นเป็นสิทธิ์ของน้อง เต็มที่เลยโอเคป่ะแต่พี่ไม่ชอบตีโกนพี่ไม่ชอบคณิตศาสตร์พี่ชอบฟิสิกส์โอเคพี่ก็ขอทำสไตล์ของพี่นะครับโอเคได้แล้วข้อนี้ไม่น่ายากอย่างเดียวที่พี่ห่วงคือเขาจะหลอกเรานะครับไปลองดูข้อต่อไปดีกว่านี่ข้อนี้น่าสนใจเพราะว่าหลายๆโรงเรียนจะชอบออกสไตล์แบบนี้นะครับอันนี้ไม่ได้หลอกครับแต่เน้นความอึดและถึกเน้นความแข็งแกร่งนะครับมาลองดูกันเขาบอกว่าอะไรเนี่ยตัวกลางที่มีดัชนีเขเป็น n2 และ n3 นะครับวางซ้อนกันบนอยู่พื้นห้องอย่างเงี้ยนะครับซ้อนบนพื้นห้องตรงนี้เขาบอกว่าฉายแสงเข้าไปนะครับนะจากอากาศเข้าไปสู่ตัวกลาง n2 แล้วก็แสงไปสู่ n3 ต่อนะครับโจทย์ถามว่า n3 มีค่าเท่าไหร่นะครับโดยที่ n1 ก็คืออากาศมีค่าเท่ากับ1ด้วย n1 อ่ะถ้าเรามองรูปดีๆเนี่ยนะครับแสงเนี่ย มาเดินทางจากตรงนี้ฮึบแล้วก็หักมาทางนี้ฮึบแล้วก็หักไปทางนี้อีกฮึบถ้าเรามองคือมันมีตัวกลางทั้งหมด3ตัวถูกไหมมีตัวกลาง3ตัวนะครับแล้วก็มีการหัก2ครั้งนี่คือการหักครั้งที่1และนี่คือการหักครั้งที่2ง่ายๆเลยน้องครับหัก2ครั้งแกก็คำนวณ2รอบเข้าใจป่ะหัก3ครั้งก็คำนวณ3รอบเท่านั้นเองหัก4ครั้งใช่ครับคำนวณ4รอบแต่เป็นพี่ข้ามแล้วพี่ไปทำข้ออื่นก่อน คือถ้าเจอเกิน3ครั้งพี่แนะนำเลยนะข้ามไปทำข้ออื่นก่อนคะแนนมันเท่ากันจะเป็นทำอะไรเยอะแยะเข้าใจป่ะนอกจากเวลาเหลือแล้วค่อยมาทำบางทีมาหัก 4-5 ครั้งอะไรเงี้ยใช่ป่ะคือพี่ถ้าพี่เป็นครูโรงเรียนแล้วถ้าเกิดพี่เป็นครูโรงเรียนพวกเรานะแล้วพวกเราแบบรีเควสแบบพี่โมเอาข้อสอบแบบขอข้อสอบสัก2ข้อได้ไหมอะไรเงี้ยได้นะ2ข้อก็ได้แต่ว่าข้อหนึ่งพี่หัก10ครั้ง คือแกต้องทำ10 รอบอยู่ดีเข้าใจป่ะอะไรเงี้ยก็ได้นะอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยอย่างข้อเนี้ยมันข้อหนึ่งก็หัก2ครั้งก็ทำ2รอบแล้วเจออย่างนี้สัก10 ข้อก็ตายแล้วใช่ไหมเอามาหัก2ครั้งทำ2รอบครับไม่ต้องซีเรียสงั้นพี่โมขอเขียนตำแหน่งนี้ก่อนเลยเอามาคิดตรงนี้ก่อนโอเคไหมซึ่งถ้าเกิดพี่โมจะคิดตรงนี้ครับพี่โมก็ขอตั้งว่า n2 เทียบต่อ n1 มีค่าเท่ากับไซน์ต้า1เทียบต่อไซน์ต้า2ครับพี่โมต้องหา n2 ให้ได้ก่อนพี่โมก็เลยเอา n2 เนี่ยตั้งไว้ตรงนี้และถ้าอยากจะหา n2 ก็ไม่ใช่เรื่องยากก็แทนค่าเลยครับหารด้วย n1 ซึ่ง n1 ก็คืออากาศมีค่าเท่ากับไซน์เซต้า1ครับตัวกลางที่1ครับคือมุม60ใส่มันเข้าไปนะครับตัวกลางที่2ครับคือมุม30ครับใส่มันเข้าไปที่เหลือคิดเลขเราจะได้ n2 มาแล้วก็เอา n2 ไปคิดในการหักเหอีกครั้งหนึ่งเข้าใจป่ะเกิดมีครั้งที่3ต่อแกก็เอา n3 ไปต่อกับ n4 อีกทีนึงเข้าใจไหมก็ทำไปเรื่อยๆมันจริงไม่ได้ยากมันเน้นการลุยเน้นการถึกๆไปเข้าใจว่าเน้นให้มันเสียเวลาเฉยนะครับโอเคไซน์60ครับรูท3ส่วน2ครับไซน์30ครับคือ1ส่วน2เรื่องตีโกนเรื่องการจำตีโกนพี่ไม่พูดเยอะนะพี่ถือว่าเราสามารถเปิดหาตารางพวกนี้เองได้
นะครับเอาละตัดกันเพราะฉะนั้นจ้ะ n2 ของเราก็คือรูท3จ้าถูกไหมได้ n2 มาแล้วก็ส่งต่อไปอีกอันนึงนะครับไปดูอีกฝั่งนึงมาหาฝั่งนี้กันเราอยากจะหา n3 ก็ตั้งรอละจ้ะ n3 หาร n2 จ้าถูกไหมครับมีค่าเท่ากับไซน์เซตา2จ้าหารด้วยไซน์เซตา3จ้าแต่คราวนี้พี่คิดจุดนี้นะครับจุดหักคือจุดนี้นะเอาลุยไปเลยอย่าไปรอช้า n2 ของเรา n2 ของเราคือเท่าไหร่เมื่อกี้หามารูท3จ้าเท่ากับไซน์เซตา2ครับเซตา2มุมในตัวกลางที่2คือมุม60ตัวกลางที่3คือมุมเท่าไหร่จ้า45ปับคิดเลขครับไซน์60ไซน์60ไซน์60เท่าไหร่นะรูท3ส่วน2ไซน์45เท่าไหร่ครับรูท2ส่วน2เอา2ตัดเอา2ตัดรูท3เจอรูท3ครับไปแล้วได้ n3 มาแล้วได้เป็น3ส่วนเท่าไหร่ครับรูท2ครับและนี่ก็คือคำตอบครับผมโอเคป่ะได้แล้วสบายนะครับก็สรุปง่ายๆว่าถ้าเกิดเราเจอการหัก2รอบก็คิด2ทีหัก3รอบก็คิด3ทีแต่แนะนำว่าถ้าเจอเกิน3รอบข้ามไปก่อนอย่าไปทำมันโอเคป่ะเอาไปทำข้ออื่นแล้วเวลาเหลือไม่รู้ทำอะไรค่อยกลับมาทำมันไม่ได้โจทย์ยากมันคือโจทย์ที่เผาเวลาเข้าใจนะครับระวังด้วยเราตัดสินใจดีๆเวลาเจอข้อสอบบางทีครูเขาแกล้งเผาเวลาเราสักทื่อเข้าใจป่ะโดยเฉพาะข้อสอบยุคใหม่ด้วยพูดถึงข้อสอบเข้ามหาลัยนะครับโอ้เขาบางทีแบบมาแบบเผาเวลาแบบเล่นกัน20นาทีข้อเดียวสู้เราเอาเวลาไปทำข้ออื่นก่อนดีกว่านะครับระวังให้ดีพวกนี้มันจะมีข้อสอบเผาเวลาอยู่นะครับไปเอามีเรื่องที่ต้องพูดต่ออีกนิดนึงนะครับนะนี่เลยเรื่องนี้ครับมุมวิกฤตนี่มุมวิกฤตบางคนตกใจชื่อมันดูน่ากลัวนะพี่มุมวิกฤตอะไรคือมุมวิกฤตวะพี่เนาะพี่โมขอเขียนให้หน่อยแล้วกันนะครับมุมวิกฤตเนี่ยมันคือเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากเรื่องการหักเหคืออย่างนี้ถ้าเรามองกันจริงคลื่นมีสมบัติทั้งหมด4อย่างใช่ไหมสะท้อนหักเหแทรกสอดแล้วก็เลี้ยวเบนสะท้อนหักเหแทรกสอดแล้วก็เลี้ยวเบนตอนนี้เรายังอยู่ในเรื่องของการหักเหและเรื่องมุมวิกฤตเป็นเรื่องย่อยต่อมาจากการหักเหครับโอเคป่ะมุมวิกฤตเป็นเรื่องย่อยต่อมานะในความหมายคืออย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวหน้าที่เราสรุปอยู่ตรงไหนวะอยู่ตรงนี้นี่อีเรื่องการหักเหมันมีเรื่องย่อยนะครับเรียกว่าเรื่องมุมวิกฤตครับมีมุมวิกฤตด้วยเป็นเรื่องย่อยของมันนะครับเป็นเรื่องย่อยของมันแล้วมุมวิกฤตคืออะไรวะพี่มาฮึบมุมวิกฤตคืออะไรนะครับเอาละพี่ขอฝอยเลยแล้วกันนะครับมุมวิกฤตมันคือมุมตกกระทบแล้วทำให้เกิดมุมหักเหเป็น90นะครับเกิดมุมหักเหนะครับเป็น90องศาเป็นมุมฉากนั่นแหละตกกระทบและหักเป็นมุมฉากจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อนะครับแสงเดินทางจากบริเวณที่มี n มากๆครับ n มากๆไปสู่ n น้อยๆเท่านั้นย้ำนะการเกิดมุมวิกฤตจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อแสงต้องเดินทางจากสิ่งที่มีค่า n มากไปสู่ n น้อยยิ่ง n แตกต่างกันเยอะๆยิ่งเกิดมุมวิกฤตได้ดีและสิ่งที่น้อยที่สุดก็คืออากาศเพราะฉะนั้นน้อยสุดคืออากาศใช่ไหมพี่โมขอเขียนสรุปให้เลยว่างั้นก็ให้แสงเดินทางจากใดๆคืออะไรก็ได้เข้าใจคำว่าอะไรก็ได้ป่ะไปสู่ที่ไหนครับไปสู่อากาศถึงจะมีโอกาสเกิดมุมวิกฤตแต่ถ้าตั้งต้นจากอากาศเมื่อไหร่มุมวิกฤตไม่เกิดโอเคไหมยังไงครับยกตัวอย่างแล้วต้องวาดภาพนิดนึงแล้วกันนะไม่เอาทฤษฎีเดี๋ยววาดภาพด้วยนะครับทฤษฎีเดี๋ยวก็ลืมนี่ภาพดีกว่าไม่ลืมนะครับพี่โมขอเขียนว่าตรงนี้คืออากาศตรงนี้คือน้ำแล้วกันถ้าน้องให้แสงเดินทางมาครับตามที่เราคุยกันคือนี่คือมุมตกกระทบเอาสีอื่นดีกว่าโทษทีเอาสีเขียวก่อนนี่คือมุมตกกระทบครับแน่นอนครับพอไปถึงอากาศสิ่งที่เกิดขึ้นมุมมันจะโตขึ้นเพราะอากาศมุมจะใหญ่ขึ้นนี่คือมุมหักเหอย่างนี้ไม่เรียกวิกฤตโอเคไหมอันนี้ไม่เรียกวิกฤตครับเพราะหักเหไม่ใช่90คำว่ามุมวิกฤตคือน้องทำให้ตกกระทบโตกว่าเดิมตกกระทบเป็นสีแดงเนี่ยตกกระทบโตกว่าเดิมปรากฏว่าไอ้ที่หักมันก็หักมากกว่าเดิมเข้าใจไหมครับจนกระทั่งมันหักมาเป็นมุมอย่างเงี้ยเนี่ยหักมาเป็นมุมอย่างเงี้ยสีเขียวตอนแรกหนูให้มันตกกระทบโป้งหักมาทางนี้
อันนี้เขียวยังไม่วิกฤตแต่ถ้าหนูให้ตกกระทบเป็นสีแดงครับโอ้โหกลางเริ่มเทิมอย่างเงี้ยปรากฏว่าไอ้แสงสีแดงเนี่ยแทนที่มันจะหักไปทางนู้นครับมันเล่นไปทาบกับรอยต่อเนี่ยมันทำให้ตรงนี้กลายเป็นมุม90เราจะเรียกแดงๆเนี่ยว่าแกเนี่ยวิกฤตแล้วทำทันไหมครับโอเคป่ะสีเขียวไม่วิกฤตนะถ้ามันตกกระทบแล้วทำให้มันวิ่งขนานขอบมาอย่างเงี้ยอีสีแดงตัวนี้วิกฤตแล้วยกตัวอย่างเป็นตัวเลขสมมุติเป็นตัวเลขนะพี่ขอสมมติตัวเลขเช่นถ้าวิกฤตตัวนี้เท่ากับ45หมายความว่าถ้าหนูให้มันตกกระทบ44ถ้าหนูให้ตกกระทบ44เนี่ยน้อยกว่า45ครับเช่นตรงนี้สมมตินะนี่คือ44มันจะเกิดการหักเหอยู่แต่พอ45ปั๊บมันไม่หักเหแล้วมาชนโป้งแล้วไต่ขอบเลยไต่ขอบไปเลยแต่ถ้าหนูให้มันตกกระทบ46ความบันเทิงเกิดขึ้นครับแสงวิ่งมาปั๊บมันจะชิ่งกลับเรียกว่าเกิดการสะท้อนกลับหมดเข้าใจป่ะสาเหตุที่เขาเรียกวิกฤตเพราะว่าหนูเห็นไหมมันไต่ขอบจะหักเหก็ไม่ใช่จะสะท้อนกลับก็ไม่เชิงเล่นไต่ขอบมาอย่างเงี้ยคือเอาดีไม่ได้สักอย่างจะหักเหแกก็ไม่หักเหสะท้อนแกก็ไม่สะท้อนไต่ขอบเรียกค่าวิกฤตเข้าใจไหมครับคือคำว่าวิกฤตเนี่ยเท่าที่พี่โมไปเปิดพจนานุกรมดูนะครับคำว่าวิกฤตเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นครึ่งเช่นห้องผู้ป่วยวิกฤตผู้ป่วยวิกฤตแปลว่าผู้ป่วยที่มีอาการเป็นตายเท่ากันครอบปากไว้รอดถ้าน้องไปกระชากออกตายอันนี้เรียกผู้ป่วยวิกฤตเข้าใจว่าแบบนั้นแหละความรักของเราวิกฤตแล้ว ยังไงความรักวิกฤตจะเลิกก็ไม่เลิกจะคบต่อก็ไม่ใช่นะกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนั่นแหละครับความรักที่วิกฤตคือเป็นอะไรครึ่งเข้าใจว่าคะแนนสอบวิกฤต แปลว่าอะไรครับจะผ่านก็ไม่ผ่านจะตกก็ไม่ตกคาบเส้นพอดีนั่นแหละคะแนนสอบวิกฤตโอเคไหมคำว่ามุมวิกฤตก็เหมือนกันแปลว่าแกน่ะเอาดีไม่ได้แกจะสะท้อนก็ไม่ใช่แกจะหักเหก็ไม่ใช่แกเล่นไต่ขอบอย่างเงี้ยเขาก็เลยเรียกมันว่าวิกฤตนั่นแปลว่าถ้าเกิดเราให้มันตกกระทบมากกว่าวิกฤตถ้าวิกฤต45หนูตกกระทบมากกว่าวิกฤตปั๊บมันก็จะชิ่งออกไปเนี่ยมันก็ชิ่งมากกว่าวิกฤตแล้วแต่ถ้าน้อยกว่าวิกฤตปุ๊บมันก็ยังเป็นการหักเหอยู่เข้าใจป่ะนี่ความหมายเขาว่ามุมวิกฤตโดยมุมวิกฤตจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อต้องให้แสงเดินทางจากอะไรก็ได้นะครับไปยังอากาศบางคนก็เลยถามบอกพี่คะแล้วถ้าเกิดหนูให้แสงเดินทางจากอากาศเกิดอะไรขึ้นนะคะลองดูนะครับอยากรู้ก็เขียนครับไม่ยากครับไม่ยากอยู่แล้วนี่อากาศค่ะอันนี้น้ำถ้าแสงเดินทางจากอากาศมาครับอย่าลืมว่าอากาศมุมต้องมากที่สุดงั้นเวลาหนูวาดครับตรงนี้มุมต้องมากพอไปเจอน้ำมุมมันต้องตีบลงมุมมันต้องแคบลงหนูเห็นไหมว่ามันไม่มีโอกาสเกิดวิกฤตเพราะการเกิดมุมวิกฤตมันต้องตกกระทบเล็กๆและแหกเป็นมุมใหญ่ๆคือมุมต้องเล็กเป็นมุมใหญ่แต่การที่แสงเดินทางจากอากาศไปน้ำมันคือมุมที่ใหญ่ไปสู่มุมเล็กเพราะฉะนั้นงานนี้ท่านหนูตั้งต้นจากอากาศเมื่อไหร่ปั๊บไม่มีโอกาสเกิดวิกฤตได้เลยเข้าใจป่ะมุมวิกฤตมีแค่นี้แหละครับเรื่องราวมีแค่นี้บางคนก็ถามต่อพี่แล้วสูตรในการคำนวณล่ะคะพี่สูตรอะไรล่ะคะสูตรขอสูตรเดิมครับสูตรของมิสเตอร์สเนลเหมือนเดิมเลยครับเพียงแต่ว่าเราจะแทนตรงนี้เป็นมุม90กันซึ่งไซน์90มีค่าเป็น1ถูกไหมใครไม่รู้ใครตกตีโกนใครลืมตีโกนไปแล้วโน้ตไว้ไซน์90เท่ากับ1เผื่อน้องม.4 มาเรียนไม่เคยเรียนตีโกนมาก่อนจำไปเลยแล้วกันครับไซน์90เป็น1โอเคป่ะเอาล่ะไปลองดูข้อสอบมุมวิกฤตกันสักข้อ2ข้อนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะข้อนี้ต่อเลยนะครับเขาบอกว่าเซตาซีนะครับเซตาซีมุมวิกฤตเนี่ยนะครับของแสงที่เดินทางจากแก้วมีดัชนีหักเห 1.5 นะครับไปยังอะไรไปยังน้ำนะครับซึ่งมีดัชนีหักเหเป็น 1.3 นะครับจะมีค่าเป็นเท่าไหร่โอเคงั้นพี่โมแทนค่าตัวเลขกันวาดรูปก่อนโทษทีวาดรูปก่อนนะครับดัชนีหักเหจากแก้วครับแก้วคือ1จุดเท่าไหร่นะ n แก้วนะครับคือ 1.5 นะครับแล้วก็ n น้ำคือเท่าไหร่ครับ 1.3 โอเคป่ะวาดภาพก่อนนี่กอไก่ครับแก้วอันนี้นอนหนูครับน้ำโดยที่น้ำเนี่ยนะครับมีค่าเป็น 1.3 แล้วก็ n แก้วมีค่าเท่าไหร่ครับ 1.5 การจะเกิดมุมวิกฤตได้ครับตามข้อสรุปของเราที่สรุปกันมาคือเราต้องให้แสงเดินทางจากบริเวณ n มากๆไปสู่ n น้อยๆงั้นงานนี้เขียนเลยครับ n มากๆก็คือแก้วn น้อยๆก็คือน้ำนะครับพี่โมก็วาดภาพไปหนึ่งว่าแสงเดินทางอย่างนี้ครับฮึบ
โจทย์ถามว่ามุมวิกฤตเท่าไหร่เนาะก็เขียนอย่างนี้แหละครับนี่แหละครับมุมวิกฤตแล้วแล้วเนี่ยมุมวิกฤตแล้วอีเนี่ยคือมุมวิกฤตแล้วถามว่าแล้วจริงเอาจริงโจทย์ข้อนี้ใจดีมากนะครับเพราะเขาบอกว่าเริ่มต้นจากแก้วเขาบอกเลยว่าให้วาดเริ่มต้นจากแก้วคือถ้าพี่เป็นครูที่ออกข้อสอบนะเว้ยพี่บอกไว้ก่อนพี่ไม่บอกนะครับเริ่มต้นจากไหนซึ่งมันคือปัญหาที่เด็กต้องจำเองและหนูต้องจำเองและพี่เชื่อว่าครูที่โรงเรียนหนูก็ไม่บอกด้วยหนูต้องจำเองมันต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่มี n มากๆไปอย่าง n น้อยๆนะครับเอาล่ะงั้นพี่โมหาค่ามุมแล้วครับก็ตั้งว่าไซน์เซตาของแก้วหารด้วยไซน์เซตาของน้ำย่อมมีค่าเท่ากับ n น้ำหารด้วย n แก้วโอเคคิดเลขครับงานนี้ครับไซน์เซตาแก้วหารด้วยไซน์เซตาน้ำครับไซน์เซตาน้ำคือมุม90โอเคเอาไปจัด n น้ำครับ n น้ำของเราคือ 1.3 ครับแล้วก็หารด้วย n แก้วคือ 1.5 ครับไซน์90มีค่าเป็น1ครับที่เหลือคิดเลขแล้วครับเราก็จะได้คำตอบออกมาว่าไซน์เซตาแก้วหารมีค่าเท่ากับ 1.3 หารด้วย 1.5 ครับโอเคพอเราตั้งหารเลขครับก็เอาหารง่ายๆเนาะนะครับพอดีพี่โมจำตัวเลขได้นะครับแอบกดเครื่องคิดเลขมาแล้วนะครับคำตอบออกมาเป็น 0.87 จ้านะครับก็เลยตอบข้อ3กันไปจะเห็นว่าเอาจริงๆนะครับในเรื่องของมุมวิกฤตมันไม่ได้ยากแค่หนูรู้ว่ามุมวิกฤตคือตกกระทบแล้วอีกฝั่งเป็น90แล้วใส่90เป็น1ด้วยใช่ป่ะมันคิดเลขเลยสบายๆเลยนะครับก็ตอบกันง่ายๆอย่างนี้แหละสำคัญสุดคือจำให้ได้นะครับว่ามุมวิกฤตเริ่มต้นจากตรงไหนถ้าเราจำคอนเซปต์นี้ไม่ได้เราตั้งผิดแล้วมันผิดไปหมดเลยเข้าใจนะครับต้องเริ่มต้นจากที่มี n มากไปสู่ n น้อยๆอย่าลืมนะใดๆไปสู่อากาศนะครับอ่ะขอข้อนี้ก่อนครับข้อนี้ข้อนี้เป็นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่งซึ่งออกมาแล้วเด็กหลายคนทำไม่ได้นะครับพี่ขอแนะนำเทคนิคให้หน่อยแล้วกันนะครับข้อ9เขาบอกว่ามุมวิกฤตของตัวกลางชนิด1เป็น30องศาคำว่าตัวกลางชนิด1คืออะไรดีอะตั้งชื่อเป็นตัว x แล้วกันตัวกลางอะไรก็ไม่รู้ตัวกลางประหลาดชื่อว่าตัว x แล้วกันเป็น30องศาโจทย์ถามหาอัตราเร็วแสงของตัวกลางนั้นคือเรื่องของการหักเหเนี่ยครับน้องต้องบอกน้องว่าการหักเหคือการที่คลื่นเดินทางแล้วเปลี่ยนชนิดของตัวกลางคำว่าเปลี่ยนชนิดตัวกลางคือมันต้องมีตัวกลางอย่างน้อย2อันทำทันไหมครับแต่โจทย์ข้อนี้มันมีคำว่าตัวกลางชนิด1ซึ่งพี่โมไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันก็เลยตั้งชื่อเป็น x ทีนี้สูตรของมันต้องเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่าง2สิ่งเช่นน้ำกับอากาศแก้วกับอากาศมันต้องมีการเปรียบเทียบกันแต่ในที่นี้มันมีแค่ตัว x ตัวเดียวต่อไปนี้ถ้าน้องเจอตัว x ตัวเดียวหรือเป็นตัวกลางเดียวๆที่ไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบให้หนูหยิบอากาศมาเปรียบเทียบในที่นี้เขาตั้งชื่อตัวกลางอะไรก็ไม่รู้พี่โมตั้งชื่อตัว x มาอย่างเดียวเลยพี่โมก็ขอหยิบอากาศมาเปรียบเทียบถามว่าทำไมพี่โมต้องหยิบอากาศทำไมพี่โมไม่เอาน้ำทำไมไม่เอาแก้วมาเปรียบเทียบเพราะอากาศเป็นสิ่งเดียวที่เรารู้ข้อมูลเรารู้ว่า n อากาศเป็น1เรารู้ว่าความเร็วแสงในอากาศมีค่าเป็น3 คูณ 10 กำลัง 8อากาศเป็นสิ่งเดียวที่หนูรู้ข้อมูลหนูเลยต้องเอาอากาศมาเปรียบเทียบบางคนบอกพี่ครับผมรู้อัตราเร็วแสงในน้ำครับเชิญตามสบายครับเองเอาอัตราเร็วแสงในน้ำมาคำนวณได้เลยถ้าเองรู้นะ โอเคว่านะครับงั้นถ้าเรารู้ในอากาศเราก็ต้องเอาอากาศมาเปรียบเทียบงั้นเวลาพี่โมเขียนพี่โมก็ต้องเขียนว่าเนี่ยคืออากาศและนี่ตัวกลางอะไรก็ไม่รู้ที่โจทย์บอกเล่าเมื่อกี้เรียกว่าตัวกลาง x แล้วกันตามทันไหมครับแล้วแสงเนี่ยก็เดินทางจากใดๆครับใดๆคือก็ x นี่แหละค่ะไปสู่ไหนครับอากาศแล้วเกิดบนมุมวิกฤตโจทย์เขาบอกว่ามุมวิกฤตของเขามีค่าเท่าไหร่ด้วยครับ30นะครับอันนี้วิกฤตแล้วเนี่ยเราเขียนภาพแค่นี้เองพอเขียนภาพแบบนี้ได้พี่โมเชื่อว่าพวกเราไปต่อได้แล้วเรื่องง่ายเลยโอเคไหมงั้นพี่โมก็เลยตั้งสมการกันที่ว่า sin เซตา x โทษทีถูกแล้ว sin เซตา x ครับหารด้วยอะไรครับ sin เซตาในอากาศย่อมมีค่าเท่ากับโจทย์ต้องการหาอัตราเร็วใช่ไหมพี่โมขอเขียนอย่างนี้แล้วกันถ้าโจทย์อยากหาอัตราเร็วครับพี่โมก็ตั้งว่า v ใน x เทียบต่อ v ในอากาศระวังนะเวลาหา v เนี่ยมันแปรผันตรงนะครับไม่ได้แปรผกผันนะถ้าหา n เนี่ยระวังนิดนึง n มันผกผันแต่ v มันแปรผันตรงโอเคว่าอีตัว n เนี่ยน่าเป็นห่วงสุดแล้วมันกลัวประสาทเราอะนะครับโอเคนะครับอันนี้ vx ครับ v อากาศมีค่าเป็น3 คูณ 10 กำลัง 8
เท่ากับไซน์เซต้าในตัวกลาง x ครับตัวกลาง x ก็คือมุม30ครับโอเคไหมเฮ้ยอากาศละลูกอากาศก็มุม90ไงครับพี่แค่เนี้ย โอเคปะโอ้แค่นี้แหละนะครับก็แทนค่าครับแทนค่าตรงนี้กลายเป็นเท่าไหร่ครับ1ไซน์30ก็คือ1/2 ไปเจอกับ3คูณ10ยกกำลัง8ครับ3เจอ1/2คำตอบครับ vx ของเราก็จะมีค่าเป็น 1.5 ครับยังไง 1.5 มาแน่ๆครับ3 หาร 2 ก็ได้ 1.5 คำตอบมาแล้วนี่เคยเป็นข้อสอบอันนึงที่เด็กทำไม่ได้เพราะว่าไม่รู้จะเอาตัวกลางไหนมาเทียบ2ตัวกลางเสมอนะครับนั่นคือเรื่องราวของการหักเหนะครับโรงเรียนการไปรษณีย์เนี่ยนะฮะมันก่อตั้งมาประมาณ137 ปีได้แล้วในเข้าปีนี้นะครับเพราะงั้นเรามุ่งหวังที่จะให้พนักงานของเราเนี่ย1มีความซื่อสัตย์2มีความมีใจรักในให้บริการนะครับแล้วก็พยายามจะทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกผูกพันกับประชาชนจริงๆเราเป็นความมุ่งหวังที่เราตั้งใจเอาไว้ในการสร้างนักเรียนไปรษณีย์มาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วครับทีมการเนี่ยจะมีประมาณ8แผนกใน8แผนกเนี่ยเราจะมุ่งเน้นของการทำงานเนี่ยให้เป็นระบบก็คือนักเรียนจะรู้ในรายละเอียดของการทำงานทั้งหมดนะครับเพื่อให้เขาออกไปปุ๊บจริงๆก็คือสามารถทำงานได้เลยนะครับอาจจะไปตกแต่งนิดหน่อยเพราะว่าเอาประสบการณ์ของพี่ๆเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพราะงั้นในจุดประสงค์ของเราก็คือว่าทีมการทำอะไรเราก็มักจะให้นักเรียนของเราเนี่ยสามารถเรียนรู้ทุกๆอย่างในที่ทำการนั้นทำงานให้ครบถ้วนแล้วก็ให้ถูกต้องตามที่ไปรษณีย์กำหนดเอาไว้ครับในแรกๆเนี่ยนักเรียนจบไปใหม่ๆเนี่ยก็จะนั่งเคาน์เตอร์นะครับสามารถทำงานได้เลยไปถึงปุ๊บมีระบบ New CA พนักงานไปถึงปุ๊บก็จะสามารถนั่งทำงานได้ทันทีเวลารับฝากสิ่งของมาปุ๊บเขาก็จะต้องเอาไปส่งต่อไปยังปลายทางต่างๆเพราะงั้นพนักงานถัดมาก็งานนี้ก็จะมีความเชี่ยวชาญในการปิดถุงส่งต่อไปตามที่ทำการต่างๆงานถัดมาก็คืองานบริการลูกค้าธุรกิจจริงๆมันก็คืองานรับฝากแต่ให้บริการดีกว่าปกตินิดนึงก็คือออกไปรับฝากนอกบ้านแทนที่จะนั่งอยู่แต่ในที่ทำการก็ออกไปรับฝากตามบ้านเรือนลูกค้าที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็จะให้บริการเขางานนำจ่ายจะไม่ถึงขนาดออกไปนำจ่ายเลยแต่จะควบคุมดูแลว่าในระบบของการนำจ่ายมีอะไรบ้างแล้วก็งานธุรการนะครับก็คือการโต้ตอบหนังสือต่างๆนะครับการรับเข้าหนังสือจะมีวิธีการทำงานยังไงอะไรประมาณนี้ฮะให้นักเรียนออกไปปุ๊บสามารถจะทำงานได้ไม่ว่าคุณจะไปอยู่เหนือใต้ออกตกเพราะงานเรามีระบบเดียวซื่อสัตย์สามัคคีมีวินัยและสำนึกในการให้บริการที่ดีสิ่ง4อย่างนี้แหละเราเอามาหล่อหลอมนักเรียนให้อยู่ในกรอบพวกนี้จะมีสิ่งของที่มีราคาแพงราคาถูกแต่เราก็จะให้บริการเขาจะเหมือนกับว่าสิ่งของนั้นเป็นเสมือนหนึ่งของเราของเราต้องการยังไงลูกค้าก็ต้องการอย่างนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราสอนนักเรียนออกไปในลักษณะนี้ครับ
วุฒิการศึกษาเนี่ยก็เรารับวุฒิม.6 กับปวช.สายพาณิชยกรรม เกรดนี้ก็คือเราให้ 2.5 ขึ้นไปนะครับนี่คือลำดับเบื้องต้นเราใช้การสอบมันเป็นตัวเบื้องต้นพอสอบเสร็จก็ต้องมีการสัมภาษณ์ลักษณะของการสัมภาษณ์ก็คือเขาก็จะดูบุคลิกไปด้วยนะครับว่าน้องๆคนนี้บุคลิกเป็นไงนะครับแต่เราไม่ได้จำกัดว่าคนนี้จะต้องสวยคนนี้จะต้องหล่อคนนี้จะต้องหุ่นเป็นไงเราดูที่ความที่เขามีความจริงใจกับการให้บริการของไปรษณีย์มากกว่าเรามุ่งมั่นที่จะรับคนที่มีความเก่งมีความให้ตั้งใจให้บริการที่ดีนะครับนี่คือสิ่งที่เรามุ่งมั่นอยู่แล้วครับมาดูอีกข้อหนึ่งนะครับนะมุมวิกฤตอีกข้อหนึ่งนะครับข้อนี้เป็นข้อที่พี่โมใช้คำว่าพี่โมสนใจมากๆแล้วกันใช้คำว่าพี่โมสนใจมากๆแล้วกันสนใจมากๆยังไงล่ะเป็นการใช้ประโยชน์นะครับเป็นการใช้ประโยชน์จากเรื่องของมุมวิกฤตกันนะครับข้อนี้เคยเป็นข้อสอบพื้นฐานทางวิศวกรรมด้วยชอบมากนะครับเขาบอกว่าในรูปนะครับเป็นท่อแก้วนำแสงนะครับทำด้วยแก้วที่มีดัชนียเขเป็น N ถ้าให้แสงเข้าไปที่ปลายข้างหนึ่งแล้วเกิดการสะท้อนภายในหลายๆครั้งเลยครับจนกระทั่งออกไปยังปลายข้างหนึ่งในรูปนะครับถ้าในการสะท้อนแต่ละครั้งไม่เกิดการหักเหสู่ภายนอกเลย โจทย์ถามว่าไอ้มุมตกกระทบจะเป็นมุมเท่าไหร่พี่ชอบข้อนี้ครับพี่ชอบข้อสอบพื้นฐานวิศวะตรงที่ว่ามันเป็นการเรียนที่ทำให้เรารู้ว่าเรียนหนังสือไปทำไมคือถ้าเกิดเราเรียนเฉพาะโจทย์ที่เป็นฟิสิกส์อย่างเดียวมันก็นั่งคำนวณกันอย่างเงี้ยเนี่ยมุมตกกระทบมุมหักเหแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเรียนไปทำไมถูกไหมแต่ข้อสอบพื้นฐานวิศวะเป็นข้อสอบที่เอาความรู้ทางฟิสิกส์ที่เราเรียนเนี่ยนะครับไปประยุกต์ใช้งานกันเนี่ยอย่างข้อนี้เราใช้เรื่องราวของมุมวิกฤตเอามาทำเป็นท่อแก้วนำแสงครับเด็กหลายคนก็จะตกใจพี่คะอะไรคือท่อแก้วนำแสงคะนะครับท่อแก้วนำแสงเป็นภาษาไทยน้องนะครับเป็นภาษาไทยสมัยโบราณนะครับเดี๋ยวนี้เขาจะเรียกว่าใยแก้วนำแสงเคยได้ยินปะยังไม่เคยค่ะเคยได้ยินคำว่าไฟเบอร์ออปติกไหมถ้าเกิดได้ยินไฟเบอร์ออปติกนะครับเดี๋ยวนี้พี่เชื่อว่าถ้าเกิดไฟเบอร์ออปติกไม่ได้ยินพวกเราน่าจะเคยยินคำว่าเน็ตไฟเบอร์คำว่าเน็ตไฟเบอร์มันคืออะไรครับมันคือการนำข้อมูลในระบบอินเทอร์เน็ตนะครับด้วยแสงเราใช้แสงเป็นการนำข้อมูลนะครับเป็นอินเทอร์เน็ตที่สปีดสูงมากเร็วมากๆคือต้องบอกว่าในยุคโบราณนะครับยุคพี่โมตอนหนุ่มๆนะครับยุคพี่โมตอนหนุ่มเนี่ยเรานำข้อมูลระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยด้วยไฟฟ้าใช้สายโทรศัพท์พวกเราเกิดไม่ทันแน่เลยใช้สายโทรศัพท์เขาเรียกเน็ตระบบไดอัลอัพนะครับก็คือเวลาจะเล่นเน็ตแม่ห้ามยกหูโทรศัพท์ต้องวางไว้แล้วใช้เวลาน้องส่งต่ออินเทอร์เน็ตก็จะต่อสัญญาณโทรศัพท์แล้วระบบสัญญาณโทรศัพท์ก็จะนำข้อมูลอินเทอร์เน็ตให้เราอีกทีนึงซึ่งมันเป็นระบบที่แบบช้ามากนะครับสมัยพี่โมหนุ่มๆเนี่ยอินเทอร์เน็ตเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับ 56K ย้ำนะครับว่า K ไม่ใช่เมก K คือกิโลใช่ป่ะกิโลคือพันอินเทอร์เน็ตสมัยพี่โมเนี่ยความเร็วเท่านี้ 56,000 สมัยพวกเราเนี่ยโอ้โห100 เมกเมกคือล้านใช่ป่ะสมัยพวกเรา100 ล้านสมัยพี่โม 56,000 สมัยพี่โมตอนหนุ่มๆแล้ว100 เมกนี่คือเรื่องเบสิกแล้วเดี๋ยวนี้ 200-300 เมกแล้วใช่ไหมโอ้โหคือต้องบอกว่ามันเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังเท้าน้องนะครับความเร็วเน็ตเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเขาใช้สายโทรศัพท์คือนำด้วยไฟฟ้ามันช้าครับพอเปลี่ยนเป็นไฟเบอร์คือนำด้วยแสงเน็ตมันเร็วมากเพราะเรารู้อยู่แล้วความเร็วแสงคือ3 คูณ 10 กำลัง 8 เมตรต่อวินาที3 คูณ 10 กำลัง 8 300 ล้านเมตรต่อวิหนึ่งแสงวิ่งวนรอบโลกได้ประมาณ7 รอบครึ่งครับซึ่งมันเร็วมากเร็วกว่าไฟฟ้าเยอะฉะนั้นในระบบยุคหลังมันก็เลยทำให้สปีดอินเทอร์เน็ตสูงมากนะครับซึ่งวิธีการนำข้อมูลเนี่ยเขาใช้ใยแก้วนำแสงนี่แหละเขาใช้ไฟเบอร์ออปติกนี่แหละเป็นตัวนำข้อมูลกัน
นะครับเอาละปัญหาคือมันนำได้ยังไงมันน่าสนใจตรงนี้มากกว่านะครับจริงข้อสอบข้อนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะแต่ว่าพี่อยากเอามาเล่าให้เห็นประโยชน์ว่าสิ่งที่เราเรียนกันไปเรียนไปทำอะไรนะครับเพราะชอบมีเด็กหลายคนว่าเรียนไปทำไมชอบมาถามเรียนทำไมตายไปก็ลืมหมดชอบถามกันอย่างเงี้ยก็ต้องบอกว่าเราเรียนเพื่อไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับในทางวิศวกรรมก็ได้ในทางความรู้อื่นก็ได้นะครับอ่ะมาโม้ให้ฟังต่อแล้วกันว่ามันใช้งานได้ยังไงคืองี้ครับต้องบอกว่าใยแก้วนำแสงเนี่ยเป็นสิ่งที่ตรงนี้มันมีค่า n มากๆและอากาศเนี่ย n มันน้อยเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดน้องให้แสงเข้าไปตรงนี้เข้าไปในใยแก้วนำแสงใช่ไหมแสงมันก็จะวิ่งเข้าไปปั๊บแล้วพอไปเจอตรงนี้เนี่ยมันคือ n มากไปสู่ n น้อยมันก็เกิดเป็นมุมวิกฤตได้พี่โมไม่สนใจตรงนี้แล้วกันไอ้พวกที่เขาขีดมาลบไปก่อนเลยช่างหัวมันก่อนเลยโอเคป่ะเรามองแค่ว่าแสงเนี่ยเดินทางจากตรงนี้ n มากๆครับไปสู่อากาศคือ n เท่ากับ1 n มากไปสู่ n น้อยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าพี่โมมองตรงนี้เป็นมุมตกกระทบตรงเนี้ยจะได้เป็นมุมวิกฤตแล้วให้เป็นมุมวิกฤตก่อนทันไหมครับแล้วถ้าเกิดน้องอยากให้ข้อมูลอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยมีการส่งไปได้เนี่ยน้องก็ปรับให้มุมมันมากกว่ามุมวิกฤตสมมุตินะวิกฤตที่มุม60สมมุติน้องก็ให้แสงเข้าไปโดยแสงตรงนี้มีมุม61ตามทันป่ะพอเป็นมุมมากกับมุมวิกฤตปั๊บปรากฏว่าแสงเข้าไปได้เว้ยแต่ออกไม่ได้แสงมันก็เลยชิ่งอยู่ในท่อนี้ชิ่งไปชิ่งมาชิ่งไปชิ่งมาแบบเนี้ยหลายๆครั้งแล้วมันก็นำข้อมูลได้เป็นร้อยๆกิโลเลยจริงๆแล้วพี่ว่าน้องน่าจะเคยมองเห็นน่าจะเคยเห็นแหละมันเนี้ยอันเนี้ยใยแก้วนำแสงเนี่ยไฟเบอร์ออปติกนะครับนะมันจะเอามาตั้งเป็นสวยๆงานโชว์อย่างนี้ก็ได้นะครับคือเขาจะหลอดไฟใส่ไว้ตรงนี้แล้วแสงก็วิ่งปุ๊บแล้วก็ออกมาทางนี้เนี่ยแสงมันจะวิ่งตามเส้นพวกนี้ได้เลยนะก็เป็นเม็ดๆสวยๆอย่างเงี้ยแต่ที่เกิดใช้งานจริงในระบบอินเทอร์เน็ตคือเป็นอย่างเงี้ยครับมันจะเหมือนเส้นเอ็นเล็กๆเลยแล้วแสงวิ่งตามเส้นพวกนี้ได้โคตรเจ๋งอะ โอเคคำนวณหน่อยคำนวณไม่ยากหรอกก็ตั้งสูตรธรรมดาเนี่ยแหละครับถามว่าเขาถาม n ใช่ไหมพี่โมก็ตั้งแล้ว n ของใยแก้วนำแสงก็เรียก n ไก่แล้วกันใยแก้วนำแสงนะครับหารด้วย n อากาศย่อมมีค่าเท่ากับไซน์เซตาในอากาศหารด้วยไซน์ของเซตาในใยแก้วนำแสงโอเคไหมแทนค่าตัวเลขกันไปครับน้องครับไซน์เซตาของใยแก้วนำแสงจ้าใยแก้วนำอากาศจ้าอากาศเป็นมุม90ถูกไหมลูกถูกไหมn แก้วครับเขาใช้เป็นตัว n เฉยๆแล้วก็ n อากาศมีค่าเป็น1แล้วพี่โมก็เขียนว่านี่คือไซน์เซตาของแก้วถูกไหมครับเอาละ n ไซน์90มีค่าเป็น1จ้ะเขียนฝั่งนี้แล้วกันสลับข้างนิดนึงแล้วกันนะสลับข้างฝั่งนี้ย้ายขึ้นไปกลายเป็นไซน์เซตาแก้วมีค่าเท่ากับ1ส่วน n ตกลงเซตาของแก้วครับเราจะได้ว่ามันก็คืออาร์คไซน์ของเท่าไหร่จ๊ะ1ส่วน n ถูกไหมนี่คือมุมวิกฤตย้ำว่านี่คือมุมวิกฤตคือหมายความว่าถ้าหนูให้มันตกกระทบเท่านี้วาดภาพหน่อยแล้วกันหมายความว่าถ้าหนูให้มันตกกระทบเท่านี้แสงที่วิ่งเข้าไปตรงเนี้ยเนี่ยมุมเท่านี้มุมเท่านี้เดะเลยนะมันจะทำให้ตรงนี้เป็น90พอดีทันป่ะฉะนั้นถ้าเกิดหนูเป็นวิศวกรที่ออกแบบระบบสื่อสารตัวเนี้ยเราก็ต้องให้แสงตกกระทบมากกว่ามุมนี้สักนิดนึงเพื่อให้มันเกิดการชิ่งอยู่ภายในจะได้นำข้อมูลแสงตรงนี้ได้ฉะนั้นคำตอบก็คือเราต้องตอบให้มากกว่ามุมนี้อยู่นิดนึงครับตอบข้อไหนดีล่ะเขาตอบข้อนี้กันเนี่ยคือใยแก้วนำแสงเจ๋งเนอะนะครับเนี่ยคือสิ่งที่เราเรียนไปแล้วมาใช้ประโยชน์ได้นะครับนอกจากตัวใยแก้วนำแสงใช้ประโยชน์ของสะท้อนกลับหมดแล้วเพชรก็เช่นกันรู้จักเพชรไหมเพชรหน้าตาเป็นอย่างนี้เพชรเนี่ยเป็นสิ่งที่ให้แสงเข้าได้ครับแต่ออกไม่ได้เพราะเพชรเป็นสิ่งที่มีดัชนีเหสูงมากเพราะฉะนั้นแสงเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะหักเข้ามาแล้วชิ่งอยู่ข้างในเนี่ยออกไม่ได้เพราะไอเนี่ย n มากอากาศ n น้อยแล้ว n มากไปสู่ n น้อยคือมันเกิดการสะท้อนกลับหมดฉะนั้นแสงที่เข้าไปมันจะระยิบระยับอยู่ข้างในถ้าเกิดน้องไปดูเพชรแท้ๆนะเพชรจริงๆเลยนะไปมองมันไม่ใช่การสะท้อนแต่แสงมันเหมือนกับมีแสงอยู่ข้างในอะแสงมันเข้าได้แต่ออกไม่ได้ตอนแรกว่าจะเอามาโชว์ให้ดูแล้วแหละแต่ว่ามันของปลอม จะขอคุณหญิงแม่มาโชว์ให้เด็กดูนะครับคุณหญิงแม่บอกว่าอย่าเลยลูกมันของปลอม เดี๋ยวเด็กรู้ โอเคนะครับนะประมาณนี้นะครับขอไปดูอีกหัวข้อหนึ่งนะครับยังอยู่ในเรื่องหักเหอยู่เลยเนาะหักเหเรื่องมันยาวว่ะเฮ้ย
โอ้หักเหเรื่องมันยาวเป็นเรื่องย่อยหักเหอีกเรื่องนึงคือต้องบอกหนูว่าหักเหมีเรื่องย่อย2ตัวครับนอกจากมุมวิกฤตแล้วยังมีเรื่องย่อยอะไรอีกมีเรื่องนี้อีกจ้ะลูกมีเรื่องนี้อีกจ้ะลึกจริงลึกปรากฏครับลึกจริงลึกปรากฏค่ะลึกจริงลึกปรากฏคืออะไรครับมันคือเรื่องราวของการที่เรามองวัตถุใต้น้ำแล้วเห็นภาพมันสูงขึ้นมาพี่ว่าเคยอ่ะพี่พวกเราเคยกันเคยไปเที่ยวสระว่ายน้ำเคยไหมเคยไปสระว่ายน้ำแล้วก้มมองลงไปในสระรู้สึกสระมันตื้นจังวะ แล้วกระโดดเลยเราคิดว่าเรายืนถึงไงพอมองเห็นโดนมันดูมันตื้นๆเนอะพอโดดลงไปมิดหัวเลยใช่ป่ะคือความจริงอะมันลึกแต่ด้วยการหักเหของแสงเลยทำให้เราเห็นภาพปรากฏว่ามันตื้นจริงๆมันคือลึกนั่นแหละเข้าใจป่ะแต่ภาพที่เห็นเฮ้ยมันดูตื้นๆวะนั่นแหละเรียกว่าเรื่องลึกจริงลึกปรากฏแล้วหรือถ้าเกิดใครเคยไปเที่ยวทะเลนะครับไปดำน้ำอะไรเงี้ยนะครับเราอาจจะยืนบนหัวเรือแล้วก็มองลงไปโหเห็นปะการังด้วยสวยจังเลยโดดไปจมมิดหัวเลยจริงๆคือมันลึกเว้ยแต่ว่าด้วยการหักเหของแสงเราทำเห็นว่าภาพมันตื้นเห็นว่าปะการังมันลอยขึ้นมาเห็นมันสูงขึ้นมาใช่ป่ะเราคิดว่ามันตื้นนะครับนั่นแหละครับเรียกว่าเรื่องลึกจริงลึกปรากฏซึ่งเราสามารถหาระยะที่ปรากฏนะครับได้จาก S พรามส่วน S อันนี้ต้องบอกว่าบางโรงเรียนครูเขาเรียก S พรามบางโรงเรียนครูเรียก S แดดอันนี้ไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่โรงเรียนกันนะครับ S พราม S แดดก็ได้นะครับมีค่าเท่ากับ n ตาครับหารด้วย n วัตถุครับคือเอาจริงมันคือเรื่องการหักเหเพียงแต่การหักเหเนี่ยเราคำนวณมุมย้ำนะหักเหหนูคำนวณมุมแต่ลึกจริงลึกปรากฏไม่ได้คำนวณมุมครับคำนวณระยะหมายความว่าไงครับถ้าเรามองภาพปลาในรูปเนี่ยเราจะเห็นว่าแสงเนี่ยมันเดินทางอย่างนี้แต่พอเจอผ่านตัวกลางปั๊บเนี่ยมันเลยเปลี่ยนทิศมาทางนี้ทำให้ภาพที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ภาพที่เกิดขึ้นมันมาปรากฏแถวๆนี้ถามว่าเนี่ยแนวเส้นตรงของการเกิดภาพเนี่ยภาพมันจะมาโผล่แถวนี้ทั้งที่ปลาจริงๆมันอยู่ตรงนี้เราจะเรียกเส้นนี้ว่าระยะนี้นะครับเวลาวัดระยะตรงเนี้ยเราเรียกตรงนี้ว่าลึกจริงความลึกจริงๆนะครับส่วนตรงนี้ครับ S พรามตัวนี้เรียกว่าระยะปรากฏถามว่าคือปลาของจริงมันอยู่ลึกแต่เวลาเรามองลงไปเห็นมันตื้นไอ้ที่ตื้นขึ้นมาเนี่ยตรงนี้เรียกว่าระยะปรากฏถ้าเป็นเรื่องการหักเหเราจะคำนวณมุมเรื่องลึกจริงลึกปรากฏบอกไม่สนมุมสนระยะจริงๆมันคือสิ่งเดียวกันนั่นแหละที่มันมาพิสูจน์มาจากตีโกนซึ่งพี่โมขออนุญาตไม่พิสูจน์แต่ขอตั้งสูตรเนี้ยแล้วไว้ใช้เลยลึกจริงลึกปรากฏเป็นการคำนวณระยะที่ปรากฏแต่สิ่งที่พี่โมเป็นห่วงคือระยะที่เราคำนวณได้หนูต้องวัดจากรอยต่อลงไปนะครับวัดจากขอบรอยต่อไม่ใช่วัดจากข้างล่างขึ้นไปนะครับและไม่ใช่วัดจากตาลงมาด้วยนะครับวัดจากขอบรอยต่อของตัวกลางโอเคป่ะเอาละไปลองดูข้อสอบนิดเดียวครับนะเรื่องนี้ลึกจริงลึกปรากฏครับไปลุยเลยปลาเสือนี่ปลาเสือนะครับปลาเสือตัวหนึ่งนะครับกำลังทำอะไรเนี่ยมองแมงปอแม่ปลาเสือจะกินแมงปอซะแล้วนะครับอยู่สูงจากน้ำเนี่ย90 เซนเท่าไหร่30 เซนขอโทษ30 เซนนะครับจากผิวน้ำดัชนีหักเหมีค่าเป็น4:3ด้วยนะครับข้อใดถูกต้องคือเราต้องคิดก่อนนะครับว่าเจอโจทย์อย่างเงี้ยนะครับใครคือวัตถุนะปลาเสือเนี่ยเป็นปลาที่เกิดน้องเคยดูสารคดีนะครับมันเป็นปลาที่สามารถพ่นน้ำได้มันพ่นน้ำได้มันพ่นน้ำออกมาคือถ้าเกิดมันมองเห็นแมงปออยู่ข้างบนเนี่ยมันจะเล็งๆปุ๊บแล้วมันก็บ้วนน้ำเหมือนปืนฉีดน้ำเลยนะไปโดนแมงปอพอแมงปอปีกมันเปียกปุ๊บมันก็ล่วงเท่ว่ะ แล้วปลาเสือก็งาบเลยกินเลยเท่เนาะมันยิงเหมือนปืนฉีดน้ำเลยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามองจริงโจทย์ข้อนี้ไอ้เนี่ยคือวัตถุถูกไหมแต่ปลาเสือคือผู้สังเกตมันเป็นผู้ล่าฉะนั้นเราถือว่าตาเนี่ยอยู่ในน้ำงั้นเวลาเราตั้งสูตรเราก็ตั้งแล้ว S พรามส่วน S มีค่าเท่ากับ n ตาครับหารด้วย n วัตถุซึ่งวัตถุจริงๆคือแมงปออยู่ในอากาศงั้นพี่โมก็แก้คำว่าวัตถุให้กลายเป็นอากาศซะจะได้สบายส่วนผู้ล่าของเราคือปลาเสืออยู่ในน้ำฉะนั้น n ตาคือตาอยู่น้ำพี่โมก็เปลี่ยนเป็น n น้ำซะจบแล้วแทนค่าเหมือนเดิมเลยเข้าใจป่ะ
อ่านโจทย์ให้เคลียร์นะครับว่าใครมองใครนะครับโอเคว่าอย่างข้อนี้ปลาเสือมันไปมองแมงปองั้นปลาเสือก็ต้องอยู่ในน้ำใช่ไหมในน้ำก็คือเป็นตาใช่ไหมครับวัตถุก็คือแมงปออยู่ในอากาศแค่นี้เองครับสบายแต่อ่านโจทย์ให้เคลียร์นะบางทีเจอภาษาไทยหนักๆนี่ยุ่งเลยนะนะครับนะบางทีแบบโอ้โหครูเขาแต่งกรมาก็มีนะพี่เคยเจอลูกศิษย์เอามาฟ้องแต่งกรมาเลยบัดนั้นปลาเสือมองแมงปออะไรอย่างเงี้ยลำบากเลยเอาคิดเลขกันดีกว่า s พรามส่วน s ครับ s ของเรากลายเป็นเท่าไหร่ครับ30ครับ n น้ำ n น้ำ n น้ำน้ำคือเท่าไหร่4 ต่อ 3และอากาศคือ1ครับย้ายข้างฮึบเลย s พราม4 ต่อ 3ครับอันนี้คือ30ครับคิดเลขครับปึ๊บปั๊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 บเหลือ10เจอ4กลายเป็นเท่าไหร่ลูกกลายเป็น40ถูกไหมแต่คำเตือนที่พี่เตือนเมื่อกี้40มันไม่มีช้อยให้กาเห็นปะวาดรูปครับเวลาวาดรูปวัดจากผิวรอยต่อของสิ่งที่เราคำนวณครับเราก็ต้องวัดตรงนี้สูงขึ้นไปครับเท่าไหร่ครับ40ครับก็แปลว่าจะเห็นแมงปออยู่ในแถวนี้แมงปอเราว่าจะน่าเกลียดเชียวแมงปอฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็ตอบว่ามากกว่าความเป็นจริงครับ10 เซนครับโอเคไหมระวังพวกนี้เองนะครับวาดรูปให้ถูกต้องนะครับน่ากลัวตรงวาดรูปนี่แหละเป็นห่วงแค่นี้แหละพี่ว่าไอ้เรื่องสูตรเราจำได้อยู่แล้วแหละไม่ใช่เรื่องยากหรอกแต่ว่าส่วนใหญ่พอท่องโจทย์ท่องอะไรการท่องสูตรกันไปแล้วไปเจอโจทย์จริงมันต้องวาดรูปด้วยนะครับลองดูตัวอย่างอีกดีกว่านี่ข้อสอบเข้ามหาลัยนะจ๊ะเมื่อกี้ก็ข้อสอบเข้ามหาลัยเหมือนกันไอ้ปลาเสือกินแมงปอเนี่ยนี่ข้อสอบเข้ามหาลัยเหมือนกันนะครับข้อ12นี้เขาบอกว่าแก้วตันรูปทรงครึ่งวงกลมรัศมีคือ r นะครับทำด้วยแก้วที่มีดัชนียเขตคือมิลดัชนียเขตปกติแล้วเราใช้ตัว n เนาะใช่ป่ะต้องบอกนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดน้องไปเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาจะไม่ใช้ตัว n ดัชนียเขตในมหาลัยเขาใช้ตัวมิลแต่เด็กป.ปลายใช้ตัว n เอาไม่เป็นไรนะครับมิลก็มิลตามกันไปนะครับวางทับตัวหนังสือเล็กๆแปลว่าตรงนี้อาจจะเป็นตัวหนังสืออยู่เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อาจจะเป็นตัวตอปตักอะไรก็ว่ากันไปนะครับที่จุด O นะครับจะเห็นภาพอยู่ที่ระยะใดนะครับโอเคเอาเป็นว่าภาพที่เห็นนะครับมันก็ต้องลอยขึ้นมาจริงป่ะเหมือนกับน้องมีแว่นขยายครับแล้วน้องก็แว่นขยายไปส่องเนี้ยมันต้องลอยขึ้นมานิดนึงถูกไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นคำตอบของเราเนี่ยถ้าเอาจริงมันต้องอยู่ในช่วงนี้ถูกไหมมันต้องอยู่ในช่วงนี้มันต้องอยู่แถวๆเนี้ยซึ่งรัศมีตรงนี้คือ r โอเคป่ะงั้นงานนี้พี่อยากให้น้องลักไก่ให้เป็นก่อนอันดับแรกคือแบบไม่ต้องทำอะไรมองลักไก่ง่ายๆก่อนนะครับและค่ามิลเป็นดัชนีของเขตของแก้วซึ่งไอ้ค่านี้ยังไงก็ต้องมากกว่า1งั้นที่อยากให้น้องดูคือ1คูณ r แปลว่ามากกว่า r เมื่อมากกว่า r แล้วอยู่เหนือจุด O มากกว่า r อยู่เหนือจุด O แปลว่าภาพที่เกิดขึ้นแม่งลอยขึ้นมาถึงนี่เลยมันไม่ใช่มันต้องอยู่ในนี้เข้าใจป่ะจากภาพที่เราเนี่ยมันต้องอยู่อย่างเงี้ยมันต้องต่ำกว่าผิวน้ำอย่างเงี้ยไม่ใช่ลอยปลาลอยขึ้นมาบนอากาศได้นี่ บองปลาแล้วปลาขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้มันไม่ใช่การหักเหแล้วมันเรื่องของวิญญาณอาฆาตของปลาแล้วแหละน้องเลยใช่ไหมมันก็ต้องอยู่ในช่วงเนี้ยเข้าใจป่ะครับแบบเดียวกันเลยงั้นแปลว่าไอ้ตัวหนังสือของเราเนี่ยมันต้องลอยเกินผิวตรงนี้ไม่ได้แต่อีช้อยเนี่ยครับมันบอกคือมิลคูณ r มันลอยขึ้นมามันไม่ใช่แล้วตัดทิ้งตามทันไหมครับส่วนข้อ4ครับมันคือมิลคูณ r แต่ใต้จุด p คือแปลว่าทะลุลงไปตรงนี้อีกไม่ใช่เฮ้ยจะเท่ากับ r พอดีก็ไม่ใช่อีกใช่ป่ะเพราะมันต้องลอยขึ้นมานิดนึงเพราะฉะนั้นคำตอบเหลือ2ช้อยไม่1ก็2เข้าใจว่าเนี่ยแค่นี้เหลือ2ช้อยแล้วรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนี่บิ๊กแอดก็มา รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองคีย์เพี้ยนด้วยแทนค่ากันดีกว่าครับก็ตั้งเป็น s พรามส่วน s มีค่าเท่ากับ n ตาจะหารด้วย n อะไรครับ n วัตถุ s พรามครับจะหาครับแต่ว่า s จริงๆเขาคือตัว r ใส่เข้าไปสิครับตัว r n ตา
เอนตาอยู่ตรงไหนครับเอนตาอยู่ในอากาศครับเคยเจอเด็กแกล้งบอกตาอยู่กับยาย จะเล่นมุกอะไรของมันเนี่ยนะครับวัตถุอยู่ในไหนวัตถุอยู่ในแก้วเพราะมันวางทับบนแก้วจริงป่ะโอเคป่ะเอนตาอยู่ในอากาศครับก็ตอบเป็น1ส่วนเอนแก้วเขาใช้เป็นตัวมิวเพราะฉะนั้น S พรามของเราก็ต้องเป็น R แล้วก็หารด้วยเลยครับหารด้วยมิวไปถูกป่ะแต่อย่าลืมเวลาวัดต้องวัดจากขอบนี้นะจ๊ะวัดจากขอบนี้นะจ๊ะแล้วก็วัดลงไปจ้ะเป็น R จ้ะส่วนมิวจ้ะอย่าลืมวัดจากขอบเนี้ยจริงๆเราเดาเอาก็ได้เนี่ยเพราะว่าที่เราจำกันมามันต้องวัดจากขอบจริงมันเหลือคำตอบเดียวคือใต้จุด P ใช่ป่ะมันต้องวัดจากขอบก็คือวัดจากจุดขอบลงไปนะครับก็เลยตอบข้อ1ยากไหมเรื่องจริงเรื่องปรากฏนะครับฉะนั้นเรื่องการหักเหเนี่ยถ้าพี่โมมองคือการหักเหเนี่ยมันแยกย่อยด้วยนะคือหักเหเป็นเรื่องราวของการที่คลื่นเปลี่ยนชนิดตัวกลางแล้วพอเปลี่ยนตัวกลางเนี่ยมันมีเรื่องมุมวิกฤตเข้ามาเกี่ยวข้องถูกไหมครับมีเรื่องลึกจริงลึกปรากฏเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ระวังให้ดีแล้วกันเวลาเจอข้อสอบดูให้ดีว่าข้อสอบมันถามอะไรมันถามมุมหรือถามระยะถ้าถามระยะเป็นเรื่องลึกจริงลึกปรากฏนะครับแต่ถ้าเกิดถามมุมก็อยู่ในเรื่องการหักเหนะครับก็ระวังเรื่องนี้แล้วกันนิดนึงนะครับพี่โมเก่งว่าเรื่องนี้น่าจะมานะครับขอสรุปในเรื่องการหักเหที่เราคุยกันวันนี้นิดนึงแล้วกันนะครับว่าหักเหที่เราคุยกันไปอยู่ตรงไหนหน้านี้เลยมันคือเรื่องราวของการที่คลื่นเปลี่ยนตัวกลางย้ำว่าคลื่นเปลี่ยนชนิดตัวกลางนะครับสูตรในการคำนวณคือใช้สูตรนี้ซึ่งพอมันเปลี่ยนปั๊บ3สิ่งนี้เปลี่ยนและเน้นกันที่ความถี่คงเดิมแต่เรื่องการหักเหมันมีเรื่องย่อยก็คือมุมวิกฤตถูกไหมมุมวิกฤตอยู่ตรงไหนวะหน้าสรุปของเราครับมุมวิกฤตนี่มุมวิกฤตคือมุมที่ตกกระทบแล้วหักเหเป็น90องศาจุดที่เน้นมากๆพี่ว่าเด็กจะลืมกันเยอะๆก็คือตรงนี้แหละครับโอเคป่ะตรงนี้แหละครับ n มากไปสู่ n น้อยนะครับนะถ้าเกินมุมวิกฤตเมื่อไหร่มันก็ชิ่งกลับนะครับแล้วก็ปิดท้ายที่เราคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องราวของลึกจริงลึกปรากฏใช่ไหมครับนะจริงๆแล้วลึกจริงลึกปรากฏเป็นการคำนวณระยะนะครับไม่ใช่คำนวณมุมจริงๆมันคือเรื่องเดียวกันแหละแต่ว่าเขาไปสูตรกันมานะเอาละวันนี้นะครับด้วยเวลาของเทปนี้ก็คงหมดลงเดี๋ยวเราเจอกันเทปต่อไปแล้วกันนะครับยังไงฝึกทบทวนกันเยอะๆฝากติดตามรายการด้วยมี TikTok แล้วมี YouTube แล้วตอนนี้อยากติดตามทางไหนตามสะดวกเลยนะครับมีคำถามอะไรฝากไว้นะครับถ้าพี่โมมีเวลาว่างสะดวกตอบหรือใครเห็นคำถามเพื่อนแล้วตอบได้โชว์ตอบเลยนะครับเผื่อบางทีได้เบอร์โทรด้วย โอเคฝึกทำข้อสอบมาเยอะนะครับแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับบ๊ายบายทุกคนวันนี้สวัสดีครับติวเข้มเติมเต็มความรู้กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับได้รับสาระความรู้กันไปแบบแน่นๆจัดเต็มกันเลยนะครับส่วนใครที่ดูไม่ทันนะครับก็ไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้ที่ www.etvthai.tv นะครับอยากทบทวนวิชาไหนก็มีให้ทบทวนกันอย่างมากมายเลยนะครับหรือว่าใครที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถเข้าไปฝากคำถามกันได้ที่ Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันนั่นเองนะครับพี่มาก็ขอฝากให้น้องๆนะครับเสริมสร้างแรงกายแรงใจให้แข็งแกร่งอยู่เสมอนะครับและปัญหาก็จะผ่านไปได้โดยง่ายนะครับตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับพี่เมาและทีมงานนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแฟตเป็นของแข็งถูกไหมฮะส่วนอ้อยเป็นอะไรลูกเป็นของแหลว มีธาตุองค์ประกอบคือ CH กับ O ใช่ไหมยายใช่ไหมสารที่หนูรู้จักมีคาร์โบไฮเดรตก็คือแป้งโปรตีน